ในทวีปยุโรปมีปราสาทอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งหลายแห่งก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากเช่นปราสาทโดเวอร์ในประเทศอังกฤษที่มีอายุนับพันปีส่วนในทวีปเอเชียของเราก็ปรากฏว่ามนุษย์ในยุคโบราณก็มีการสร้างปราสาทกันขึ้นมาแล้วตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เช่นที่เมืองโบราณสีเทพในประเทศไทยแต่ในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศในโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีแต่ก็ยังมีปราสาทที่แสดงถึงความมีวัฒนธรรมในอดีตอยู่ด้วยซึ่งจะมีปราสาทใดบ้างที่น่าสนใจอับดุลจะเล่าให้ฟังครับ 1. พระราชวังอิโอลานีพระราชวังอิโอลานีตั้งอยู่ที่เมืองโฮโนลูลูรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาพระราชวังแห่งนี้เป็นปราสาทแห่งเดียวในประเทศสหรัฐที่มีพระมหากษัตริย์ประทับอยู่จริงๆ2พระองค์โดยกษัตริย์พระองค์แรกก็คือพระเจ้าคาลาคาอัวหรือสมเด็จพระราชาธิบดีเดวิดลาอาเมอาเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่7แห่งราชอาณาจักรฮาวายทรงครองราชย์ตั้งแต่วันที่12กุมภาพันธ์ปี1874จนถึงวันที่20มกราคมปี1891ส่วนอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระราชินีนาถลิลิโอกาลานีครองราชย์ตั้งแต่วันที่29มกราคมปี1891ถึงวันที่17มกราคมปี1893โดยที่ในวันนี้กลุ่มผู้ล้มล้างได้ทำการยึดอำนาจการปกครองและปลดพระนางออกจากฐานันดรและมีการรวมฮาวายเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ปี1893แล้วเมื่อสมเด็จพระราชินีนาถลิลิโอกาลานีถูกล้มล้างไปแล้วรัฐบาลชั่วคราวก็ได้ใช้พระราชวังอิโอลานีเป็นทำเนียบรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศจนกระทั่งถึงปี1969พระราชวังแห่งนี้ก็ได้รับการบูรณะและเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เมื่อปี1978 2. ปราสาทมันเรซาปราสาทหลังนี้ตั้งอยู่ที่พอร์ตทาวเซนต์รัฐวอชิงตันสร้างเสร็จสิ้นเมื่อปี1892โดยผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือนายชาร์ลส์ไอเซนไบท์และนางเคทไอเซนไบท์นายชาร์ลส์เป็นนักธุรกิจที่มั่งคั่งและเป็นเจ้าของธุรกิจหลายประเภทเช่นร้านเบเกอรี่โรงอิฐโรงเลื่อยโรงเบียร์โรงแรมและธนาคารด้วยเหตุนี้ชาวเมืองพอร์ตทาวเซนต์จึงได้ลงมติเลือกนายชาร์ลส์เป็นนายกเทศมนตรีคนแรกของเมืองและชาวเมืองก็เรียกที่พักของนายชาร์ลส์ว่าปราสาทไอเซนไบท์ซึ่งเป็นชื่อแรกของปราสาทมันเรซาปราสาทไอเซนไบท์เป็นปราสาทหลังใหญ่และได้รับการออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับปราสาทในรัสเซียประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายชาร์ลส์ผนังมีความหนา12นิ้วก่อจากอิฐที่มาจากบริษัทของนายชาร์ลส์เองส่วนหลังคาทำจากหินชนวนเตาผิงปูด้วยกระเบื้องอย่างประณีตรวมถึงงานไม้ต่างๆซึ่งเป็นฝีมือของช่างจากเยอรมนีในปี1902นายชาร์ลส์ไอเซนไบท์ก็เสียชีวิตลงส่วนนางเคทก็แต่งงานใหม่ปราสาทหลังนี้จึงถูกทิ้งร้างอยู่นานกว่า20ปีจนกระทั่งในปี1925จึงมีทนายความจากซีแอตเทิลมาซื้อปราสาทไอเซนไบท์เพื่อใช้เป็นที่พักของแม่ชีที่มาสอนหนังสือในโรงเรียนต่างๆของเมืองซีแอตเทิลแต่โครงการดังกล่าวก็ล้มเหลวและปราสาทแห่งนี้ก็ถูกเปลี่ยนมืออีกครั้งไปยังคณะบาทหลวงเยซูอิตในปี1927ซึ่งบาทหลวงคณะนี้ก็ได้ต่อเติมและขยายปราสาทหลังนี้ให้ใหญ่โตไปอีกนอกจากนั้นก็ยังติดตั้งลิฟต์โดยสารยี่ห้อโอติสราคา $3,400 เข้าไปอีกด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่สูงมากในตอนนั้นและเมื่องานต่อเติมทั้งหลายเสร็จสิ้นลงแล้วนักบวชคณะนี้ก็ตั้งชื่อปราสาทหลังนี้ว่ามันเรซาในปี1968เมื่อคณะนักบวชเยซูอิตออกไปจากปราสาทมันเรซาแล้วปราสาทแห่งนี้ก็ถูกดัดแปลงไปเป็นโรงแรมอันหรูหรามาจนถึงปัจจุบัน 3. ปราสาทบีคอนปราสาทบีคอนตั้งอยู่ที่ลองส์ไอแลนด์นิวยอร์กเริ่มสร้างในปี1917และเสร็จสิ้นในปี1918โดยผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือนายโอลิเวอร์เบลมอนลักษณะภายนอกของปราสาทเป็นแบบโกธิกที่ผสมผสานไปกับศิลปะแบบสเปนส่วนภายในนั้นมี60ห้องแต่ว่าต่อมาก็มีการต่อเติมจนกระทั่งมีจำนวนห้องมากถึง140ห้องในปี1927ปราสาทบีคอนก็ถูกเปลี่ยนมืออีกครั้งโดยนายเบลมอนได้ขายให้กับนายวิลเลียมแรนดอลฮิสซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทหนังสือพิมพ์และนักการเมืองซึ่งเจ้าของปราสาทคนใหม่นี้ก็ได้ทำการตกแต่งปราสาทใหม่โดยการขยายหลังคาให้สูงขึ้นอีกและเพิ่มจำนวนของโดมให้มากขึ้นส่วนหน้าต่างบางบานนั้นถ้าไม่ถูกขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว
ก็จะถูกทุบทิ้งหรือก่อผนังขึ้นมาปิดแต่ในปี 1942 นายฮิสก็ขายปราสาทบีคอนไปซึ่งเจ้าของคนใหม่ก็ได้ปรับเปลี่ยนส่วนต่างๆของปราสาทให้เป็นไปในแบบที่ตนเองต้องการแต่ถึงอย่างนั้นโครงสร้างหลักๆต่างๆก็ยังคงอยู่เช่นเดิมความสวยงามและหรูหราของปราสาทบีคอนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นายเอฟสกอตต์ฟิตเจอรัลด์นักเขียนชาวอเมริกันประพันธ์นวนิยายเรื่องสุดที่รักผู้มั่งคั่งหรือ The Great Gatsby ขึ้นมาซึ่งนวนิยายเรื่องนี้ก็เป็นแนวเสียดสีสังคมอเมริกันและเป็นนวนิยายที่ติดอันดับ 2 ของนวนิยายที่ดีที่สุด 100 เรื่องในคริสตศตวรรษที่ 20 อีกด้วย 4. ปราสาทเบลเวเดร์ปราสาทเบลเวเดร์เริ่มสร้างขึ้นในปี 1867 และเสร็จสมบูรณ์ในปี 1869 ตั้งอยู่ในเซ็นทรัลพาร์คแมนฮัตตันนิวยอร์กซิตี้เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นตามแบบของยุคกลางและตั้งตระหง่านอยู่ริมทะเลสาบซึ่งทะเลสาบนี้จะเป็นสีเขียวมรกตในฤดูร้อนแต่เมื่อถึงฤดูหนาวก็จะกลายเป็นผืนน้ำแข็งสีขาวสวยซึ่งก็เหมาะสมกับชื่อของปราสาทเนื่องจากคำว่าเบลเวเดร์นั้นมีรากศัพท์มาจากภาษาอิตาเลียนที่มีความหมายว่า beautiful view หรือทิวทัศน์อันงดงามปราสาทเบลเวเดร์สร้างขึ้นตามศิลปะแบบโกธิกที่ผสมผสานกับศิลปะแบบโรมาเนสก์โดยจุดมุ่งหมายในตอนแรกที่สร้างขึ้นมานั้นก็เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมกับความงามของปราสาทแต่เมื่อถึงปี 1919 ปราสาทก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นศูนย์วิจัยทางสถิติเกี่ยวกับภูมิอากาศเช่นการตรวจวัดปริมาณน้ำฝนและทิศทางลมและเมื่อปราสาทเบลเวเดร์ตั้งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดในเซ็นทรัลพาร์คที่มีชื่อเรียกว่าวิสตาร็อกจึงสามารถมองเห็นทิวทัศน์อันสวยงามโดยรอบโดยเฉพาะตึกระฟ้าในแมนฮัตตันได้เป็นอย่างดีส่วนบริเวณรอบปราสาทก็มีธรรมชาติอันร่มรื่นให้ชื่นชมรวมถึงการส่องดูนกเหยี่ยวเครสเตรลและนกเหยี่ยวออสเปรย์ซึ่งเป็นนกที่อาศัยอยู่ประจำปราสาทอีกด้วย 5. ปราสาทคาสเตโรดิอามอโรซาปราสาทคาสเตโรดิอามอโรซาตั้งอยู่ที่เมืองนาปาแคลิฟอร์เนียสร้างขึ้นในปี 1994 ด้วยความต้องการของนายดาริโอซัตตุยที่ต้องการเนรมิตให้ปราสาทหลังนี้เป็นสถานที่แห่งการผลิตและดื่มไวน์ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนื่องจากเมืองแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำไวน์อยู่แล้วปราสาทคาสเตโรดิอามอโรซาสร้างขึ้นตามแบบของศิลปะแบบทัสคานีในศตวรรษที่ 14 มีพื้นที่ทั้งหมด 121,000 ตารางฟุตมี4ชั้นและชั้นใต้ดินอีก4ชั้นทำให้มีห้องรวมทั้งหมดมากถึง104ห้องส่วนบริเวณภายนอกปราสาทก็ยังมีคูน้ำสะพานชักหอคอย5หอโบสถ์คอกม้าโรงเก็บอาวุธรวมถึงห้องทรมานอีกด้วยความที่นายดาริโอต้องการให้ปราสาทหลังนี้ดูเป็นปราสาทที่โบราณจริงๆเขาจึงกำหนดให้ช่างผู้สร้างใช้วัสดุที่ทำมาจากมือและผลิตออกมาโดยใช้กรรมวิธีที่เคยใช้กันมาเมื่อ 700-800 ปีก่อนเพื่อให้ดูสมจริงมากที่สุดเช่นหินแกะสลักด้วยมือที่มีจำนวนมากกว่า 8,000 ตันรวมถึงอิฐโบราณนับล้านก้อนและเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่นำเข้ามาจากยุโรปทั้งหมดการก่อสร้างปราสาทคาสเตโลดิอามอโรซาใช้เวลาทั้งหมด 15 ปีจึงเสร็จสมบูรณ์และเปิดให้ประชาชนเข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2007 ซึ่งก็ได้รับการยกย่องให้เป็นปราสาทที่มีโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมแบบยุคกลางอย่างแท้จริงและเป็นโรงผลิตไวน์คุณภาพเยี่ยมอีกด้วย 6. ปราสาทโบลต์ปราสาทโบลต์เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนเกาะฮาร์ทที่อยู่กลางแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ใกล้กับอเล็กซานเดรียเบย์นิวยอร์กสร้างขึ้นโดยนายจอร์จโบลต์ซึ่งจะมอบให้กับภรรยาสุดที่รักในวันวาเลนไทน์ปี 1905 โดยที่ปราสาทหลังนี้เป็นของขวัญที่ล้ำค่าและหรูหราที่สุดเพื่อเป็นสิ่งแทนความรักที่เขามีต่อภรรยาปราสาทหลังนี้มีเนื้อที่ 12.65 ไร่และมีอาคารประกอบอื่นๆอีก 11 อาคารรวมถึงหอคอยอันสเตอร์หรือโรงละครขนาดเล็กสะพานลอยโรงไฟฟ้าสวนอิตาลีแม้ว่านายโบลต์จะวางแผนทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีก็ตามแต่แล้วเรื่องอันเลวร้ายที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจของเขามากที่สุดก็เกิดขึ้นเมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันในขณะที่เหลือเวลาอีกเพียง1 ปีเท่านั้นปราสาทโบลต์ก็จะสร้างเสร็จนายโบลต์เสียใจมากจนกระทั่งไม่กลับมาที่เกาะแห่งนี้อีกเลยและทิ้งร้างปราสาทไว้เช่นนั้นอยู่นานถึง73 ปีจึงได้รับการบูรณะขึ้นใหม่อีกครั้งปราสาทในประเทศสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ใช่ปราสาทที่สร้างมานานหลายร้อยปีหรือพันปี
แต่ภายในซอกร่องระหว่างหินต่อหินที่วางซ้อนต่อกันขึ้นไปเป็นปราสาทหลังใหญ่ก็มีทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆสอดแทรกอยู่ในนั้นด้วยซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่ไปเยี่ยมเยือนต้องการที่จะทราบถึงเรื่องเหล่านั้นในแง่มุมใด